มาเที่ยวสยามพารากอนลงขึ้นเรือจะท่าเรือหัวมากหรือท่าเรือลำตะแมงมาลงที่ประตูน้ำที่เดินทางไปเส้นทางบางกะปิไหนครับโน่นเรือมาแล้วขยับมานี่หน่อยเร็วมาลินขยับมานี่หน่อยเร็วเย่ๆน้องจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์